สวัสดีครับอยู่กับผมแอดฟุกนะครับวันนี้ผมมีอนิเมะที่จะมาสปอยชื่อเรื่องว่าอิชูล่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่าก่อนที่จะไปรับชมนั้นแอดฟุกขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้กล้าสายสปอยด้วยนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยและในตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับเริ่มต้นแค่20 บาทหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนชาวผู้กล้าอย่างเราแล้วล่ะก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับเบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะแอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา19 บาทจากปกติ209 บาทแถม YouTube Music ตลอดการใช้งานยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก1 เดือนไปเลยล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วสามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด24 ชั่วโมงทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไปท่านไหนที่สนใจแอดจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat 4K นะครับเปิดเรื่องมาในตอนที่1ที่เมืองแห่งหนึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่างจะปกติดีแต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองจู่ๆดันเกิดแผ่นดินไหวไปทั่วเมืองทำเอาประชาชนที่นั่นถึงกับสงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นและภาพก็ตัดมาที่เมืองวงกฏนากันมาเล่าถึงเรื่องราวคนแรกสำหรับยูโน่แห่งกงเล็บบินมันเริ่มต้นจากความทรงจำของเพื่อนร่วมรุ่นนามว่าลูเซลภาพตัดมาที่ผู้หญิงผมสีน้ำตาลเธอมีชื่อว่ามีเนียในระหว่างที่เธอกำลังเดินอยู่นั้นเธอบังเอิญไปเห็นผู้หญิงผมขาวเธอรู้สึกว่าเธอสนใจในตัวผู้หญิงคนนั้นในระหว่างคาบเรียนที่สอนเกี่ยวกับอาคมซึ่งในระหว่างนั้นเองมีเนียเธอก็คอยแอบมองผู้หญิงผมขาวอยู่ตลอดแอบมองไปแอบมองมาจู่ๆผู้หญิงผมขาวคนนั้นก็หันมายิ้มให้กับมีเนียเธอก็ตกใจและก็รีบหันหลบทันทีหลังจากเลิกเรียนในระหว่างที่มีเนียเธอกำลังเดินกลับอยู่นั้นจู่ๆผู้หญิงผมขาวก็ตะโกนเรียกเธอว่ายูโน่แล้วถามกับเธอว่าวันนี้มีธุระหรือเปล่าช่วยสอนอาคมพลังให้กับเธอหน่อยได้ไหมยูโน่เธอก็ทำตัวไม่ถูกเอาเป็นว่าตกลงเธอจะช่วยสอนอาคมพลังให้กับผู้หญิงผมขาวนั่นละกันจากนั้นมีเนียยูโน่แห่งกงเล็บบินเธอก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเมืองที่เธออาศัยอยู่นั้นเป็นเมืองของนักวิชาการและนักสำรวจที่สร้างโดยมีใจการมหาวงกฏแห่งคิยาสุนะผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นราชาปีศาจและภาพกระตัดมาที่อีกฝั่งหนึ่งมีหุ่นยนต์ได้บุกเข้ามาในเมืองแล้วก็มีเหล่าพวกทหารคอยขัดขวางหุ่นยนต์ตัวนั้นอยู่แต่ทว่าหุ่นยนต์ตัวนั้นมันก็ไม่สิ้นฤทธิ์สักทีจนทหารต้องรีบหาตาประทับของมันเพื่อจัดการและภาพกระตัดมาที่ยูโน่กับผู้หญิงผมขาวในระหว่างนั้นเองผู้หญิงผมขาวก็ได้แสดงพลังให้ดูโดยการใช้ลูเซลสื่อถึงหินแห่งนากันหลังจากที่เธอไล่อาคมจู่ๆหินนั้นมันก็ลอยขึ้นมาหลังจากนั้นพวกเธอทั้งสองก็ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันพวกเธอทั้งสองค่อยๆสนิทกันมากขึ้นวันเวลาผ่านไปผู้หญิงผมขาวก็ถามกับยูโน่ว่าเธอมีคนที่ชอบหรือเปล่าเหมือนว่ายูโน่จะมีนะแต่เธอไม่ยอมตอบหลังจากนั้นพวกเธอทั้งสองก็มาดูวิวของเมืองผู้หญิงผมขาวก็บอกว่าในเมืองที่เราอยู่นั้นมันมีความลับและโบราณวัตถุมากมายถึงแม้พวกเธอจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่มีทางรู้เรื่องราวทั้งหมดแต่ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไงคนจะเป็นแบบไหนหนทางแห่งเกียรติยศย่อมเปิดออกให้ในระหว่างนั้นเองผู้หญิงผมขาวก็ทิ้งตัวใส่ยูโน่ก็ได้แต่คิดในใจต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะว่าราชาปีศาจได้ตายไปแล้วต่อจากนี้ไปเราสองคนจะได้ใฝ่ฝันถึงอนาคตที่รุ่งโรจน์ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินกลับจู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นทั้งเมืองทั้งเมืองเริ่มทรุดตัวลงหลังจากที่แผ่นดินไหวหยุดลงจู่ๆก็มีแสงสีขาวโผล่ออกมาจากด้านหลังของพวกเธอทั้งสองและในตอนนั้นแหละอนาคตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่ได้มาจับตัวของผู้หญิงผมขาวและก็ได้รู้ว่าผู้หญิงผมขาวเธอมีชื่อว่าลูเซลแต่ถ้าว่าไม่นานหุ่นยนต์ตัวนั้นมันก็ได้ดึงแขนของเธอจนขาดแล้วมันค่อยๆฉีกร่างกายของลูเซลออกทีละชิ้นยูโน่เธอกำลังช็อกอยู่แต่เธอก็รู้ว่าตอนนี้เธอควรหนีออกไปก่อนระหว่างทางที่เธอหนีนั้นก็เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ที่บุกเข้ามาในเมืองมีคนขอความช่วยเหลือมากมายแต่ก็โดนหุ่นยนต์นั่นเล่นงานจนหมดตอนนี้ยูโน่เธอก็ต้องหนีออกมาจากที่นั่นก่อนแล้วเธอก็หนีออกมาที่นอกตัวเมืองได้เธอรู้สึกเสียใจมากๆเธอคิดย้อนกลับไปเธอน่าจะตายไปด้วยอีกคนแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นถึงแม้ว่าราชาปีศาจที่แท้จริงจะตายไปแล้วแต่ทุกอย่างมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีในระหว่างที่เธอกำลังนั่งเสียใจอยู่นั้นจู่ๆก็มีหุ่นยนต์อีกตัวมาอยู่ที่ข้างหลังของเธอมันจะเข้ามาทำร้ายเธอและในจังหวะนั้นเองยูโน่เธอก็ได้ใช้อาคมของเธอจัดการกับหุ่นยนต์ตัวนั้นได้ในทีเดียวเธอได้สงสัยว่าแค่ทีเดียวถึงกับตายไปเลยทำไมกัน
ทำไมเธอถึงช่วยลูเซลไว้ไม่ได้ทั้งที่อาคมของเธอนั้นสามารถจัดการได้ภายในทีเดียวเธอได้แต่ร้องไห้เสียใจแล้วทันใดนั้นเองไอ้หุ่นยนต์ที่เหลือมันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาตอนนี้ยูโน่เธอรู้สึกโมโหมากๆเธอก็ได้ใช้อาคมของเธออีกครั้งจัดการกับหุ่นยนต์พวกนั้นแต่ถ้าว่ามันมีเยอะเกินจัดการยังไงก็ไม่หมดตอนนี้เธอเริ่มตัดพ้อแล้วเธอตะโกนบอกไปว่างานก็เข้ามาฆ่าเธอเลยเธออยากตายอยู่แล้วในระหว่างที่หุ่นยนต์ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆเธอแล้วจู่ๆก็มีใครบางคนโผล่เข้ามาช่วยเธอเอาไว้เขานั้นสามารถจัดการกับหุ่นยนต์นั่นได้หมดชายคนนั้นก็ได้ถามกับเธอว่าเธอชอบตายงั้นเหรอยูโน่เธอก็ได้แต่อ้ำอึ้งเอาจริงๆเธอก็ไม่อยากตายหรอกนะชายคนนั้นก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของเธอเลยชายคนนั้นก็บอกอีกว่าต่อจากนี้ชีวิตก็เริ่มสนุกขึ้นยังไงล่ะหลังจากที่ทุกสิ่งพังลงไปต่อจากนี้ไม่ว่าจะไปไหนจะทำอะไรก็ตามใจได้เลยในระหว่างที่ชายคนนั้นเดินออกไปยูโน่เธอก็ได้แต่สงสัยว่ามีดบินแบบนั้นไม่สามารถตัดหุ่นยนต์แบบนี้ได้หรอกนะเธอก็เลยถามชายคนนั้นว่าเขาเป็นแขกผู้มาเยือนใช่ไหมชายคนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าจะเรียกเขายังไงจะเรียกแบบไหนก็ช่างเถอะแต่ดูเหมือนว่าฝีมือของชายคนนี้จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะเพราะไอหุ่นยนต์รอบๆตัวเขานั้นเขาสามารถจัดการได้หมดเลยจู่ๆเขาก็เด็ดใบหญ้าที่มีพิษขึ้นมากินเขารู้สึกว่านี่มันไม่อร่อยเลยเขาจึงหันไปถามกับยูโน่ว่ามีอะไรให้เขากินบ้างไหมแต่ยูโน่บอกให้ชายคนนั้นรีบหนีไปเถอะต่อให้คุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่เมืองนี้ทุกอย่างมันก็จบสิ้นแล้วเธอเลยให้ชายคนนั้นหันไปดูหุ่นยนต์ตัวยักษ์ที่เรียกกันว่าโกเลมยักษ์ไม่รู้หรอกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรหรือว่าเจ้านั่นมันคือราชาปีศาจที่แท้จริงก็ได้ในระหว่างที่ยูโน่กำลังตัดพ้ออยู่นั้นชายคนนั้นก็ได้ช่วยจัดการหุ่นยนต์ที่อยู่ข้างหลังเธอไว้ได้อีกครั้งที่ผ่านมาเขาไม่ได้ฟังที่เธอพูดหรอกนะเขาแค่ถามว่าเธอไม่มีของกินเลยงั้นหรอจะเป็นแมลงหรืออะไรก็ได้เพราะว่าเขานั้นหิวมากๆเลยล่ะจนสุดท้ายยูโน่ก็บอกว่าเธอมีเสบียงพกพาอยู่แต่มันไม่ค่อยอร่อยหรอกนะชายคนนั้นก็บอกว่าเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนที่ให้ของกินกับเขาจะโค่นโกเลมยักษ์นั่นให้ถึงจะไม่มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเขาก็ตั้งใจจะโค่นโกเลมยักษ์นั่นอยู่แล้วดูท่าทางแล้วน่าจะสนุกเชียวล่ะยูโน่เธอก็สงสัยว่าคุณเป็นใครกันเนี่ยชายคนนั้นก็ได้บอกว่าเขาคือยางิวโซจิโร่แห่งยางิวชินคาเงะเรียวและเขานี่แหละคือยางิวคนสุดท้ายบนโลกและเขานี่แหละจะมาจัดการกับอาชูล่าโกเลมให้จากนั้นโซจิโร่ก็ถามกับยูโน่ว่าเมื่อกี้เธอได้ใช้อาคมวาจาใช่ไหมเธอสามารถใช้พลังนั่นจัดการกับโกเลมพวกนี้ได้ยังไงช่วยสอนเขาหน่อยได้ไหมยูโน่เธอก็บอกว่าอาคมวาจานั้นเป็นพลังที่ไม่สามารถสอนให้กับผู้มาเยือนได้เธอบอกอีกว่าโลกของผู้มาเยือนนั้นตั้งอยู่บนกฎของฟิสิกส์เท่านั้นเพราะพูดคุยด้วยถ้อยคำแห่งเสียงอย่างเดียวจึงไม่สามารถเข้าใจได้ตอนนี้ที่โซจิโร่กับยูโน่คุยกันรู้เรื่องได้ก็เพราะอาคมวาจาพวกเธอนั้นใช้อาคมวาจาไหว้วานให้สิ่งของหรือลมให้ช่วยทำการขยับหรือเผาไหม้แต่ดูเหมือนว่าโซจิโร่จะไม่เข้าใจหรอกนะเอาเป็นว่าเขาใช้ดาบแบบเดิมมาดีกว่าแต่ยูโน่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมโซจิโร่นั้นจะเข้าไปจัดการโกเลมยักษ์นั่นทุกคนในเมืองตายหมดแล้วฆ่าไปก็เปล่าประโยชน์รีบหนีออกไปจากที่นี่จะดีกว่าถ้าเกิดพวกเราตายก็จบเฮกันพอดีแต่ดูเหมือนว่าโซจิโร่นั้นจะไม่ฟังที่เธอพูดหรอกนะเขาจะจัดการโกเลมยักษ์นั่นเพื่อความสนุกตั้งหากล่ะจากนั้นเขาก็รีบวิ่งเข้าไปจัดการกับโกเลมยักษ์ระหว่างทางโซจิโร่ก็ได้จัดการกับพวกลูกกระจอกไปด้วยซึ่งนั่นเองทำให้ยูโน่ถึงกับตกใจเพราะว่าความเร็วของโซจิโร่นั้นมันเร็วมากๆและในจังหวะนั้นเองโกเลมยักษ์มันก็หันมาเห็นโซจิโร่พอดีมันก็ได้ใช้มือทุบไปที่พื้นอย่างแรงแค่ไหนไม่รู้แต่ทำเอาเมืองทั้งเมืองพังพินาศสักพักทุกอย่างมันเงียบลงจู่ๆยูโน่ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างโซจิโร่นั้นก็ได้วิ่งขึ้นมาบนตัวของโกเลมยักษ์แล้วแต่ทว่าโกเลมยักษ์มันก็มีระบบป้องกันตัวมันได้ใช้ระบบป้องกันตัวโจมตีใส่โซจิโร่แต่ทว่าของแค่นี้ก็ไม่สามารถทำอะไรโซจิโร่ได้หรอกนะจากนั้นโซจิโร่ก็เริ่มสร้างบาดแผลให้กับโกเลมยักษ์แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นไอ้โกเลมยักษ์มันก็ได้ปล่อยลูกน้องออกมาลุมโจมตีโซจิโร่แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรโซจิโร่ได้เลยไม่ว่าจะสะบัดโซจิโร่ออกไปแค่ไหนก็ไม่หลุดสักทีถึงคราวที่โซจิโร่จะปิดฉากแต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติไอ้ร่างกายของโกเลมยักษ์นั่นมันก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจู่ๆมันก็ได้เปิดเผยอาวุธลับของมันออกมาจากนั้นมันก็ได้ใช้อาวุธลับยิงออกไปข้างหน้าจนทำให้เมืองทั้งเมืองพังพินาศมากกว่าเดิมแต่ในระหว่างนั้นเองโซจิโร่ก็สามารถหลบการโจมตีได้และเขาก็ได้ใช้จังหวะนี้แหละพุ่งขึ้นไปข้างบนและก็ได้ทุ่มตัวลงไปจัดการกับโกเลมยักษ์นั่นจากนั้นพลังการโจมตีของโกเลมนั้นก็ค่อยๆดับลงและหัวของมันนั้นก็ได้ถูกฟันจนขาดตอนนี้สถานการณ์ของโซจิโร่นั้นจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมากๆเขาต้องขอบคุณไอ้พวกลูกกระจอกที่ออกมาให้เขาจัดการและก็ใช้พวกลูกกระจอกเหยียบขึ้นไปฟันหัวโกเลมยักษ์นี่จนขาดแต่ทว่าฤทธิ์ของโกเลมยักษ์นั่นมันไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอกนะและมันก็ได้ง้างแขนออกมาจะมาต่อยที่โซจิโร่อีกครั้งตอน
อนนี้แหละโซจิโร่รู้สึกตื่นเต้นสุดๆเลยเล่าย้อนไปในปีที่ 8 ของยุคเอโรคุแม้ว่าจะเป็นตำนานหรือเรื่องเล่าที่ไม่แน่ชัดว่าจริงหรือเท็จผู้ก่อตั้งยางงิวว่ากันว่าเขาใช้กระบวนท่ามุโตโดริโคนลูกศิษย์ของปรามาจารย์ดาบการจะเร็วพอที่จะแย่งอาวุธมาได้ก่อนที่จะถูกฟาดฟันแล้วใช้เลี้ยวแรงของคู่ต่อสู้กำลับอีกฝ่ายซะเองเรื่องนี้มันจะเป็นไปได้หรือไม่แต่มันก็เป็นไปได้แล้วและในตอนนี้เองโซจิโร่เขาก็ได้เห็นจุดตายของโกเลมยักษ์นั่นแล้วเขาได้พุ่งเข้าไปโจมตีจุดตายของโกเลมยักษ์นั่นและในที่สุดโกเลมยักษ์นั่นก็พ่ายแพ้ให้กับโซจิโร่มันค่อยๆล้มลงไปสุดท้ายแล้วมันก็หมดฤทธิ์ยานแม่มันตายแล้วพวกลูกน้องก็ตายตามไปด้วยภาพตัดมาที่ยูโน่เธอก็ได้แต่ยืนอึ้งคิดว่าเขาโค่นมันได้จริงๆด้วยและเธอก็คิดอีกว่าแล้วทำไมการจู่ๆมหาวงกฏถึงได้เกิดการเคลื่อนไหวขึ้นล่ะอย่าบอกนะว่ามันเป็นเพราะโซจิโร่มันตอบสนองอัตโนมัติกับความแข็งแกร่งของหมอนั่นหรือว่าโซจิโร่นั้นเลือกที่จะต่อสู้เลยจงใจทำให้มันเคลื่อนไหวงั้นหรอจากนั้นโซจิโร่ก็ได้มาบอกกับเธอว่าเขาจัดการกับมันได้แล้วนะและตัวนี้สนุกกว่าตัวก่อนๆที่เขาจัดการมาอีกและเขาก็ได้พูดถึงคนที่สร้างโกเลมยักษ์นั่นขึ้นมาและก็พูดถึงจุดตายของมันพอเขาพูดจบแล้วเขาก็ขอตัวไปก่อนแต่ถ้าว่ายูโน่ก็ได้ยื่นเสบียงให้กับโซจิโร่พอดีเลยโซจิโร่กำลังหิวอยู่พอดีเลยในตอนนั้นเองยูโน่ก็ได้แต่คิดว่าที่จริงแล้วเธอน่ะเกลียดคนแข็งแกร่งเพราะว่าคนแข็งแกร่งทำให้เธอนั้นไร้ค่าในระหว่างที่เธอกำลังทบทวนตัวเองอยู่นั้นจู่ๆโซจิโร่จะขอเดินทางต่อเขาคิดว่าจะไปที่ไหนที่สนุกกว่านี้อีกนะสักพักยูโน่ก็พูดออกมาว่าออเลียเทียไปที่ออเลียเทียสิเพราะที่นั่นเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดโซจิโร่ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะที่นั่นน่าจะมีคนเก่งๆอยู่สินะยูโน่ก็บอกว่าที่นั่นมีคนเก่งๆเต็มไปหมดเลยสภาของออเลียเทียกำลังรวบรวมวีรบุรุษจากทั่วโลกเพื่อคัดเลือกอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ทำเอาโซจิโร่รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยแต่ยูโน่นั้นก็ได้คิดในใจว่าต้องฆ่าผู้ชายคนนี้ซะเพราะในโลกนี้น่ะมีคนแข็งแกร่งแบบนั้นอยู่เพราะงั้นจะต้องมีคู่ต่อสู้ที่ไม่แพ้ให้กับโซจิโร่แน่นอนมีหนึ่งนายพลระดับที่2ของออริเทียที่ไม่ว่าใครๆก็ต้องรู้จักชื่อคนนั้นคือลอร์ดเคผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็โทโรอาผู้น่าสะพรึงกลัวแล้วก็คราฟนี้แห่งกอบความจริงว่ากันว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอาคมวาจาที่5ซึ่งไม่มีใครรู้จักแล้วก็แขกผู้มาเยือนที่ปลดปล่อยป้อมน้ำแข็งยักษ์เมื่อ9 ปีก่อนคาซุกิแห่งวงทำนองสีนินหรือแม้แต่ลุกโนกาแห่งเหมันและในโลกใบนี้ยังมีภัยคุกคามอีกนับไม่ถ้วนและเธอจะต้องรู้ให้ได้ว่าชายคนนี้เป็นใครกันแน่และดินแดนอันไกลโพ้นมันคืออะไรกันแน่จากนั้นยูโน่เลยบอกกับโซจิโร่ว่าเธอจะพาไปที่ประเทศออริเทียเองโซจิโร่ก็รู้สึกดีใจที่ตอนนี้เธอนั้นได้เป็นอิสระแล้วจากนั้นโซจิโร่ก็ได้ถามชื่อกับเธอว่าเธอชื่ออะไรเธอเลยตอบไปว่าเธอคือยูโน่แห่งกงเล็บบินและนี่ก็เป็นเรื่องราวของคนแรกผู้ที่สามารถฟาดฟันโกเลมจำนวนมากได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียวผู้มีฝีมือดาบชั้นเลิศที่ปัดตกตำนานที่กล่าวขานกันให้กลายเป็นเพียงความจริงผู้เข้าใจถึงจุดตายของสิ่งมีชีวิตทั้งมวลและครอบครองสัญชาตญาณการสังหารเขาคือนักดาบสุดยอดฝีมือคนสุดท้ายที่แม้แต่ความเป็นจริงของโลกยังลังเขาไว้ไม่อยู่และเขาคือโซจิโร่แห่งดาบใบหลิวตอนที่ 2 ราชาปีศาจที่แท้จริงตายแล้วเขาเป็นศัตรูที่ทำให้ทั้งโลกนั้นหวาดกลัวแต่เขานั้นกลับถูกใครบางคนโค่นล้มและก็ไม่มีใครรู้ว่าคนที่โค่นราชาปีศาจที่แท้จริงเขานั้นเป็นใครและยุคสมัยแห่งความหวาดกลัวได้จบลงแล้วดังนั้นจึงต้องคัดเลือกผู้กล้าคนใหม่ขึ้นมาภาพตัดมาที่อาณาเขตใหม่ลิเทียนายพลทาเลนแห่งความรอบคอบเขาเป็นคนเดียวในอาณาจักรที่ได้ออกห่างจากออริเทียทาเลนได้ประกาศเอกราชให้กับเมืองของเขาและอ้างชื่อว่าเป็นอาณาเขตใหม่ลิเทียซึ่งนั่นเป็นการท้าทายทางการทหารอย่างร้ายแรงจนกลายเป็นที่คุกคามแห่งการปกครองชายแดนของออริเทียภาพตัดมาที่ในเขตแดนถนนสายหลักของลิเทียในวันนั้นลาน่าแห่งจันทาสลาตันได้ถูกท่านทาเลนส่งตัวไปเป็นสายลับและเขาก็ได้ถูกเรียกตัวกลับมาในระหว่างที่ลาน่ากำลังอยู่บนรถม้าเธอก็สังเกตว่ามีกลุ่มไวเวิร์นขนาดใหญ่กำลังบินเข้ามาใกล้เธอเลยถามกับคนขับรถม้าว่าจะไปถึงเมืองก่อนที่พวกไวเวิร์นจะมาโจมตีไหมแต่ดูแล้วว่ายังไงก็คงไม่ทันแน่นอนในนั้นก็มีพี่โครงกระดูกเขาได้บอกว่ายังไงซะมันก็ต้องมาจัดการกับพวกที่มีเนื้อหนังมังสาอยู่แล้วนะลาน่าก็ไม่สนใจที่เขาพูดหรอกเขาเลยถามกับฮิงุอาเลว่าสามารถจัดการพวกนั้นได้หมดหรือเปล่าฮิงุอาเลก็มั่นใจในตัวเองว่าเขานั้นสามารถจัดการกับพวกไวเวิร์นได้หมดแน่นอนแต่เขาได้ยินมาว่าท่านทาเลนนั้นได้อ้างตัวเองว่าเป็นราชาแห่งปีศาจและพวกเขาก็พูดคุยกันถึงอาณาจักรของออริเทียที่แบ่งเป็น3อาณาจักรตอนนี้ออริเทียส่วนที่อื่นก็ล่มสลายไปหมดแล้วและก็
พูดถึงราชาปีศาจที่ทาเลนอ้างว่าตนนั้นเป็นราชาแห่งปีศาจแต่ถ้าวัดกับฝีมือแล้วก็ไม่มีใครจะเทียบได้หรอกนะจู่ๆพี่โครงกระดูกก็ถามชื่อของฮิงุอาเระถึงเจ้าจะเป็นแขกผู้มาเยือนก็จริงแต่ก็พอที่จะรู้เรื่องอยู่บ้างนะแถมยังทำงานให้กับทางการอีกด้วยฮิงุอาเระก็เลยแนะนำตัวว่าเขาคือฮิงุอาเระแห่งท้องทะเลพี่โครงกระดูกก็แนะนำตัวกลับไปบ้างว่าเขาคือชันแห่งจอมผ่าเสียงซึ่งในระหว่างนั้นฮิงุอาเระรู้สึกได้ว่าศัตรูมันไม่ได้มีแค่ไวเวิร์นนะและจู่ๆก็มีโจรบุกเข้ามาปล้นรถม้าอีกด้วยพวกมันคิดว่านี่คือรถสินค้าพวกมันเลยจะมาปล้นสินค้าและทันใดนั้นเองพวกมันก็ได้โยนระเบิดลงพื้นเพื่อเป็นการขู่จากนั้นพวกโจรมันตั้งใจที่จะยิงคนขับรถม้าแต่ทว่าทันใดนั้นเองคนที่ถือปืนกลับโดนไวเวิร์นโฉบขึ้นไปกินพวกโจรมันก็สงสัยว่าพวกไวเวิร์นนั้นมาจากไหนแต่ทว่าก็มีกลุ่มไวเวิร์นอีกกลุ่มหนึ่งบินตรงมาจากทางอาณาเขตและก็ได้รู้ว่าไวเวิร์นพวกนี้เป็นไวเวิร์นของทางการที่ถูกฝึกให้เชื่องยังไงล่ะจากนั้นพวกโจรก็ได้ต่อสู้กับไวเวิร์นของทางการแต่ทว่าพวกโจรนั้นก็ไม่สามารถจัดการกับไวเวิร์นแห่งทางการได้เลยในระหว่างที่พวกไวเวิร์นทางการจัดการกับพวกโจรอยู่นั้นทางหัวหน้าหน่วยก็ได้เห็นว่ามีฝูงไวเวิร์นอีกกลุ่มหนึ่งกำลังบินเข้ามาหัวหน้าหน่วยเลยสั่งให้ทั้งหมดเตรียมตัวโจมตีทางอากาศจากนั้นไวเวิร์นทั้งสองฝูงก็ได้เข้าปะทะกันอย่างดูเดือดแต่จู่ๆก็มีลำแสงไฟขนาดใหญ่พุ่งลงมาโจมตีพวกไวเวิร์นจนหมดสิ้นแสงไฟขนาดใหญ่นั้นคืออาคมความร้อนของหัวหน้าหน่วยเล็กเนจีแน่นอนว่าในฝูงไวเวิร์นก็ต้องมีตัวที่เป็นผู้นำอยู่ซึ่งตัวผู้นำนั้นก็คือเล็กเนจีลาน่าได้บอกว่าไม่มีเมืองไหนใช้ไวเวิร์นเพื่อเป็นกำลังลบอากาศเพราะว่าพวกมันนั้นไร้เทียมทานแต่ฉันสงสัยว่าและทำไมโจรถึงบุกมาโจมตีได้ล่ะถ้าพวกมันไร้เทียมทานจริงๆพวกโจรก็คงไม่บุกเข้ามาโจมตีหรอกนั่นแสดงว่ามีคนอยู่เบื้องหลังที่สั่งการให้พวกโจรมาโจมตียังไงล่ะเป็นคนที่จะได้ผลประโยชน์จากทางอ้อมที่สั่งการให้พวกมันมาโจมตีลิเทียเรื่องของเรื่องก็คือที่ท่านทาเลนแห่งลิเทียอ้างว่าตัวเขานั้นเป็นราชาปีศาจตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าลิเทียนั้นเป็นศัตรูกับออริเทียภาพตัดมาที่ออริเทียเป็นเมืองที่ปกครองโดยราชินีมิเนียคนสุดท้ายแต่พวกที่ขับเคลื่อนทางการเมืองนั้นไม่ใช่ราชินีแต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ29คนมีเจ้าหน้าที่รัฐ2คนได้มาปรึกษาหารือกันเรื่องเกี่ยวกับที่ส่งคนไปโจมตีลิเทียแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะงั้นพวกเขามาหารือกันว่าถ้าเกิดลิเทียบุกมาโจมตีแน่นอนว่าเราจะต้องเลี่ยงที่จะเกิดสงครามเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นการลอบสังหารล่ะและก็ได้พูดถึงหน่วยของรัฐมนตรีลำดับที่17เธอมีชื่อว่าเอเลอาพวกเขานั้นอยากให้เธอเข้าไปเป็นสายลับและลอบสังหารทาเลนแต่ว่าเธอนั้นเป็นสายลับที่อื่นอยู่ถ้าจะไล่กำจัดพวกไวเวิร์นของทาเลนลำดับที่6ก็น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่พวกเขานั้นไม่อยากให้ตาลุงฮาเก้นเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่าฮาเก้นตอนนี้ก็กำลังติดธุระอยู่เพราะเขานั้นไปปราบมังกรที่หุบเขาทีลีดพวกเขา2คนกำลังนั่งคิดแผนกันอยู่แต่ถ้าว่ามีคนหนึ่งคิดได้ว่าถ้าไม่เป็นการลอบสังหารเงียบๆงั้นก็ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ซะสิพวกเขาจึงคิดที่จะปล่อยตัววังวนโกลาหลออกมาทำหน้าที่นี้และพาไปตัดมาที่หุบเขาทีลีดกองกำลังทหารหน่วยปราบมังกรของฮาเก้นได้เดินทางมาถึงที่หุบเขาทีลีดพวกเขานั้นได้ตั้งค่ายรอและส่งหน่วยคนสอดแนมเพื่อไปหาเบาะแสของมังกรตอนนี้ทางฮาเก้นก็ได้รู้ข้อมูลมาแล้วบ้างว่าเจ้ามังกรที่มีชื่อว่าวิเคออนมันกำลังบาดเจ็บอยู่จากปกติที่มันบินอยู่บนฟ้าตอนนี้มันเอาแต่เก็บตัวอยู่ในรังถ้ากำจัดมันได้ฮาเก้นจะมีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ในระหว่างที่พวกเขาคุยกันอยู่นั้นจู่ๆก็มีสายด่วนโทรเข้ามาแล้วบอกว่ามือปืนคนที่6ถูกกำจัดไปแล้วจากนั้นก็ต่อสายตรงถึงฮาเก้นพวกลูกน้องรายงานว่าตอนนี้มือปืนที่6ไม่ทราบชะตากรรมและดูเหมือนว่าควันเพลิงนั้นกำลังขึ้นมาบนดินและกำลังมุ่งหน้าไปที่ค่ายของฮาเก้นปีเก้ที่เป็นลูกน้องคนสนิทบอกกับฮาเก้นว่าให้รีบถอนกำลังเพราะว่าเจ้านั่นกำลังมุ่งหน้ามาและทันใดนั้นปีเก้รู้สึกได้ว่ามันกำลังเข้ามาแล้วปีเก้ก็ได้ใช้อาคมส่งให้ฮาเก้นหนีออกมาจากค่ายในจังหวะที่ฮาเก้นเงยหน้าขึ้นมาจู่ๆก็มีลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาทำลายค่ายทหารของฮาเก้นจนเรียบและแล้วในที่สุดวิเคออนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมันได้จ้องหน้าฮาเก้นแล้วมันได้ถามว่าเจ้าคือนายพลใช่ไหมตอนนี้ฮาเก้นก็ได้เจอตัวต่อตัวกับวิเคออนแล้ววิเคออนมันได้ถามกับฮาเก้นว่ายังหลงเหลือหน่วยปราบมังกรอีกไหมมันต้องการที่จะให้ฮาเก้นตอบแต่ว่าฮาเก้นนั้นก็ได้เห็นสภาพของวิเคออนซึ่งมันนั้นก็ได้บาดเจ็บพอสมควรเลยฮาเก้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิเคออนมันก็ได้บอกให้ฟังว่ามันโดนวีรบุรุษของมินเนียนเล่นงานแต่ทว่าก็จัดการมันไม่สำเร็จเพราะว่ามันนั้นได้ฆ่าวีรบุรุษที่อ้างว่าตัวเองเป็นคนยิ่งใหญ่มานัดต่อนัดแล้วแต่มันจะบอกความจริงไว้อีกอย่างว่าวีรบุรุษผู้เป็นที่รักของโชคชะตามีอยู่ในไวเวิร์นเช่นกันคราวนี้แหละมันก็ให้ฮาเก้นตอบคำถามมาบ้างว่านอกจากนี้มีหน่วยปราบมังกรอีกไหมฮาเก้นก็บอกไปตรงๆว่านอกจากนี้ไม่มีใครแล้วเขาคือคนสุดท้ายของหน่วยปราบมังกรพูด
แบบนี้มันก็เข้าทางวิเคออนทันทีเลยมันจะฆ่าฮาเกนโดยที่ไม่ทรมานได้ทั้งสิ้นจากนั้นมันจะโจมตีใส่ฮาเกนจากนั้นฮาเกนก็ได้ใช้อาคมของตัวเองสร้างคันธนูยักษ์ขึ้นมาจากนั้นฮาเกนก็ได้ใช้คันธนูยักษ์โจมตีใส่วิเคออนแต่ทว่าธนูนั่นก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าวิเคออนได้เลยไอ้เจ้าวิเคออนมันก็รู้สึกได้ใจคราวนี้แหละมันจะโจมตีกลับไปบ้างในระหว่างที่มันกำลังรวบรวมพลังอยู่นั้นจู่ๆก็มีบางอย่างสื่อถึงมันและที่ตรงนั้นเองก็มีไวเวิร์นตัวหนึ่งโผล่เข้ามาไวเวิร์นตัวนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนขนาดฮาเกนยังตกใจไวเวิร์นตัวนั้นเป็นถึงดาราลมกฎเขาเกิดมาพร้อมกับแขนช่วงบน3ข้างแขนพวกนั้นต้องการบางสิ่งใหม่ๆมันต้องการไขว่คว้าสิ่งที่ยังไม่เคยพบเห็นมาก่อนมันต้องการพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ไวเวิร์นธรรมดามันต้องการทุกสิ่งอย่างที่ไกลเกินเอื้อมไม่นานความต้องการเหล่านั้นก็ส่งผลให้มันได้ครอบครองทรัพย์สมบัติของเมืองหนึ่งให้มันครอบครองแผ่นดินแห่งหนึ่งให้มันพิชิตเขาวงกฏแห่งหนึ่งและตอนนี้มันกำลังพยายามทำลายตำนานเรื่องหนึ่งอยู่และไวเวิร์นตัวนี้มีชื่อว่าอารุธดาราลมกฎวิเคออนถึงกับตกใจว่าเจ้าอารุธกลับมาอีกทำไมในเมื่อเจ้าเอาทรัพย์สมบัติของข้าไปหมดแล้วแต่ที่อารุธกลับมาเพราะว่าเขานั้นมีสิ่งที่ต้องทำแต่จู่ๆฮาเกนก็ได้ยิงธนูไปใส่อารุธทว่าอารุธก็หลบได้ฮาเกนบอกกับอารุธว่าเขาจะจัดการกับวิเคออนเพียงคนเดียวแต่ทว่าวิเคออนที่มันกดจัดมันก็ได้ใช้พลังของมันโจมตีใส่อารุธแต่ทว่าโจมตียังไงก็ไม่โดนเพราะว่าอารุธนั้นหลบได้และทันใดนั้นเองอารุธก็ได้ใช้จังหวะสวนกลับโดยเขานั้นใช้ปืนยิงเข้าไปที่ลูกตาเต็มๆและลูกกระสุนที่ยิงไปนั้นคือกระสุนเวทพิษมันจะทำให้ระเบิดก่อนถึงเส้นประสาทยังไงล่ะตอนนี้วิเคออนมารู้สึกโกรธจัดๆเลยแต่ทว่าอารุธก็ได้ใช้อาคมของตัวเองสั่งให้ลูกกระสุนระเบิดลูกตาของวิเคออนซะตอนนี้วิเคออนก็ดิ้นทุรนทุรายจนในที่สุดมันก็ล้มลงไปในสถานการณ์ที่เงียบสงัดจู่ๆฮาเกนนั้นก็ได้ยิงธนูไปใส่ฮารุธอีกครั้งเขาสงสัยว่าทำไมฮารุธต้องมาแย่งเจ้านั่นไปจากเขาด้วยหรือเป็นเพราะว่าฮารุธตั้งใจจะมาช่วยเขางั้นเหรอฮารุธก็ตอบกลับไปว่าถามอะไรแปลกๆการช่วยเหลือเพื่อนน่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เหรอฮาเกนรู้สึกโกรธเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เพื่อนแกซะหน่อยเขานั้นเป็นถึงนายพลของออริเทียเลยนะเขาฆ่าไวเวิร์นเผ่าพันธุ์เดียวกับแกไม่รู้ต่อกี่ตัวแล้วแต่อายุปูนนี้แล้วเขายังต้องการเกียรติยศอยู่จนต้องมาทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ฮารุธก็เลยบอกว่าเพราะงั้นข้าถึงนับถือฮาเกนยังไงล่ะตอนนี้ฮารุธก็ได้ยินมาอีกว่าจะมีการแข่งขันหน้าพาพักที่จะผลักดันผู้กล้าขึ้นมาเพราะงั้นฮารุธจะไปลงแข่งด้วยแต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันจู่ๆวิเคออนมันก็ลุกขึ้นมาโจมตีใส่ทั้งคู่แต่ทว่าอารุธก็ได้ใช้โล่ยักษ์ป้องกันเอาไว้ได้หลังจากที่พลังของวิเคออนนั้นหมดลงอารุธใช้จังหวะนี้หยิบดาบเวทแห่งแสงขึ้นมาฟันวิเคออนจนขาดครึ่งตอนนี้วิเคออนก็ถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้วฮาเกนเขาก็ได้แต่ยืนมองเขานึกถึงตอนเจออารุธครั้งแรกตอนนั้นอารุธยังขยับแขนไม่ได้เลยถ้าเทียบกับตอนนี้ก็โคตรเทพอะหลังจากนั้นฮาเกนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ29 คนของออริเทียกำลังตามหาผู้กล้าอยู่พวกเขากำลังพยายามรวบรวมคนที่แข็งที่สุดในโลกใบนี้เขาเลยให้อารุธเสนอชื่อไปสมัครลงแข่งซะแต่ฮาเกนจะบอกไว้ก่อนนะว่าเขาไม่เลือกอารุธหรอกนะเขาจะไม่ยืมพลังของอารุธมาไขว่คว้าเพื่อหาเกียรติยศของเขาหรอกนะอารุธก็เข้าใจในสิ่งที่ฮาเกนพูดแต่ก่อนจะไปเขาได้บอกกับฮาเกนว่าสักวันฮาเกนจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาซะอีกคำพูดนั้นทำให้ฮาเกนถึงกับจุกเลยทีเดียวเชียฮาเกนเลยถามกับอารุธว่าเจ้าจะไปไหนอารุธก็เลยบอกว่าเขาจะไปมหาวงกฏนากันฮาเกนสงสัยว่าจะไปเมืองที่ล่มสลายนั่นทำไมอารุธเลยหันไปตอบว่าเขามีของที่อยากได้นะจากนั้นอารุธก็บินออกไปส่วนตัวของอารุธนั้นเขาใช้อาวุธบนพื้นโลกได้ทุกประเภทด้วยความชำนาญอันน่าพิศวงเขาครอบครองอุปกรณ์เวทที่มีพลังแปลกๆมากมายและได้รวบรวมมันมาจากขอบฟ้าแห่งนี้ทั้งสิ้นเขาท้าทายเขาวงกฏและศัตรูนับไม่ถ้วนและเอาชนะมันมาได้ทั้งหมดปลายทางของความต้องการเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เร็วที่สุดกลางอากาศจนเหนือกว่าแม้กระทั่งดินแดนมังกรนักผจญภัยไวเวิร์นอารุธดาราลมกฎก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะ